วัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำวิธีการ scaling หรือการเปลี่ยนหน่วยง่ายๆใน PLC FX 5U ด้วยคำสั่งเดียวสำหรับการ scaling นะครับหรือการเปลี่ยนหน่วยครับหลายๆท่านคงรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องใช้สมการหนึ่งในการแปลงหน่วยเนาะถ้าท่านดูกราฟนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันมีกราฟ2เส้นนะกราฟเส้นแรกเนี่ยก็คือเส้นที่เป็นอนาล็อกก็คือ0 ถึง 10 โวลต์เนี่ยแหละที่จ่ายให้กับ Mitsubishi ซึ่ง 5U เนี่ยมันสามารถรับ 10 โวลต์ได้เลยมันก็จะมาจากเซนเซอร์นะครับโหลดเซลล์ก็ได้เพชเชอร์เซลล์ก็ได้หรือจะเป็นตัวเซนเซอร์เช็คระดับที่มันออกอนาล็อกมาได้ท่านสามารถเอามาใช้ได้หมดเลยแล้วก็เปลี่ยนหน่วยก็สเกลลิ่งจากโวลต์เตจที่ได้มาให้เป็นหน่วยที่เราต้องการจะใช้งานครับอย่างเช่นถ้าวัดระยะท่านก็เปลี่ยนให้เป็นมิลลิเมตรได้ถ้าชั่งน้ำหนักท่านก็เปลี่ยนเป็นกิโลกรัมได้หรือท่านจะวัดแรงดันก็เปลี่ยนให้เป็นแรงดันว่าจะเพชเชอร์เท่าไหร่บาร์เท่าไหร่ทำได้หมดด้วยคำสั่งง่ายๆคำสั่งเดียวก็คือ SCL คือ scaling นะให้แปลงค่าได้เลยนะครับคำสั่งก็จะเห็นในนี้นะแต่คำสั่งแรกที่ท่านต้องรู้ก็คือการรับค่าอนาล็อกเนาะค่าอนาล็อกที่เข้าตรงนี้นะครับก็จะต้องใช้ค่าที่มันเก็บค่าอนาล็อกให้เราก็คือ SD 6022ช่องที่1เก็บไว้ที่6022วิธีจะใช้งานก็คือต้องเอา move ออกมาครับ move SD 6022ออกมาไว้ที่ D100 นะตัวอย่างผมใส่ไว้ D100 เวลาผมอนาล็อกนะครับมันก็จะปรับค่าโวลต์เตจที่เข้ามาให้เปลี่ยนไปตามที่ผมหมุนนะก็ให้สมมุติว่าไอ้ที่ผมหมุนเนี่ยคือเซนเซอร์ไม่ว่าจะเป็น pressure gauge เป็น load cellเป็นวัดความสูงอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจ่ายอนาล็อกออกมาได้กี่โวลต์ก็ไม่สำคัญนะแต่ต้องห้ามเกิน10นะเพราะว่าตัวนี้รับได้10โวลต์นะครับโอเคทีนี้มาดูคำสั่ง scaling นะก็คือคำสั่งนี้นะครับหลังจากที่เมื่อกี้เรา move D100 ออกมาแล้วเนาะเนี่ยถือว่าจริงๆคำสั่งนี้เอามาใช้งานได้นะครับก็คือเอา SD 6022เนี่ยคือคำสั่งนี้ยอมรับเลยแต่ย้ำนะครับว่าท่านจะต้องใช้ D ข้างหน้าด้วยนะ DSCL D คืออะไรหลายๆท่านรู้อยู่แล้วนะ D ก็คือ Double Word ถ้าท่านไม่ใส่ D ตัวนี้ท่านสามารถรับค่าได้แค่ 32,000 เท่านั้นนะคือ16บิตได้แค่ 32,000 กว่าๆนะครับแต่ตัวนี้เราใส่ D เข้าไปแล้วมันก็จะเยอะเลยใส่เป็นล้านได้เลยนะครับไม่มีปัญหาตัวนี้อนาล็อกเองเวลาที่มันรับค่าเข้ามานะครับสายท่านบอกว่า10โวลต์แล้วทำไมตรงนี้เป็น 7,000 ล่ะใน PLC เนี่ยเห็น10โวลต์เท่ากับ 10,000 ก็คือ 10.03 ตัวตอนนี้ไอตัวจ่ายอนาล็อกของผมตัวนี้มันจ่ายได้แค่7โวลต์กว่าๆนะครับมันก็เลยจะเห็นเป็น 7.8 7,800พูดผิดครับ 7,800 ทีนี้วิธีการใช้สมการนี้นะของ DSCL ที่หลายท่านกำลังสนใจอยู่เนี่ยดูกราฟนี้นะทุกท่านจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับกราฟเนี้ยนะครับผมก็ทำให้ดูว่าเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นเส้นของอนาล็อกก็คือเส้นที่ A นะเส้น A เนี่ยจะเป็น A.1 ก็คือตรง0โวลต์นะแล้วด้านบนนะครับก็คือ10โวลต์เนี่ยก็เป็น A.2 นะผมตั้งเส้น A ไว้ก่อนอีกเส้นหนึ่งคือเส้น B นี่คือหน่วยที่ท่านต้องการแปลงแล้วท่านจะแปลงหน่วย10โวลต์เนี่ยให้เป็นอะไรเป็นระยะทางเป็นอะไรท่านกำหนดได้ท่านก็ต้องรู้ว่ามันจะเริ่มจากอะไรสมมติว่า0โวลต์คือเท่าไหร่ในใจท่านเอามาใช้งานท่านก็ต้องกำหนดแล้วว่า B.1 เนี้ยต้องเป็นเท่าไหร่สมมุติว่าในใจท่าน0โวลต์ก็คือ0ของ B เหมือนกันก็เริ่มที่0เลยครับ B.1 ก็ใส่0แล้ว B.2 ที่ท่านต้องการสมมุติว่าสุดวัดได้10โวลต์เต็มเลยระยะทางคือ5เมตร10เมตรท่านใส่ค่าตรงนี้หรือถ้าเป็นกิโลท่านก็ใส่เป็นน้ำหนักว่ากี่กิโลนะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวสมการมันจะลีเนียร์สเกลมาให้ท่านเรียบร้อยใช้งานได้เลยนะครับในตัวอย่างนี้ที่ผมทำให้ดูนะจริงๆแล้วบรรทัดหลังข้างล่างนี้ท่านไม่ต้องเขียนในโปรแกรมก็ได้นะครับท่านสามารถที่ไปเขียนที่หน้าจอหรือว่าไปใช้ตรงไหนก็ได้แทบจะไม่ต้องมีปัญหาเลยเพราะว่ามันเซตแค่ครั้งเดียวนะครับอันนี้แต่ผมทำให้ดูเพื่อให้ท่านเข้าใจง่ายตรงกับผมนะครับอันนี้ผมเซตแล้วนะ A.1 เท่ากับ0 B.1 เท่ากับ0เหมือนกันเมื่อกี้เราคุยกันเนาะแล้วตอนนี้A.2 ผมให้บอกว่าถ้าโวลต์เตจมันมา5โวลต์นะครับในนี้จะเป็น5 โวลต์นะ 5,200 ให้แปลง B เนี่ยให้อยู่ที่ 2,500 นะผมใส่มูฟลงไป 2,500 ก็แปลว่าหลังจากที่ท่านจ่ายโวลต์นะเดี๋ยวท่านดูตรงนี้นะตรง D10 ตรงนี้นะดูที่เมาส์ผมจะหมุนอนาล็อกให้ดูตอนนี้มันเป็น7โวลต์กว่ามันเกินกว่าที่สเกลของเราที่เราตั้งไว้นะนะพอมันต่ำกว่า5โวลต์แล้วมันจะเริ่มลดลงมาครับเห็นไหมค่อยๆลดนะครับง่ายๆแค่นี้เลยครับท่านจริงๆแล้วก็คือท่านใช้คำสั่งเดียวเอาไปใช้งานได้เลยนะครับสเกลลิ่งได้เลยอยากจะสเกลลิ่งอะไรบ้างทำตามสบายเลยครับทีนี้อนาล็อกมันเป็นอะไรที่ใช้บ่อยผมก็เลยเอามาแนะนำทุกท่านนะครับคือในโอกาสที่จะได้ใช้เนี่ยเยอะมากเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆท่านต้องการวัดระยะวัดขนาดใช้โหลดเซลล์แปลงหน่วยโอ้โหแล้วคำสั่งนี้มีเฉพาะใน FX 5U นะรุ่นใหม่นี้นะครับถ้ารุ่นต่ำกว่านี้ยังไม่มีนะครับหรือในรุ่น Q Series อาจจะมีเหมือนกันผมไม่เคยเล่นนะครับใน 5U เนี่ยผมลองแล้วมันดีมากก็เลยมาแนะนำบอกทุกท่านนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับไอเดียดีๆในการนำคำสั่ง scaling หรือการแปลงหน่วยนี้เอาไปใช้งานในโปรเจกต์ของท่านแล้วถ้าท่านมีคำถาม
เรื่องโปรเจกต์การออกแบบการคำนวณโหลดเราก็ยินดีให้คำปรึกษาเหมือนเดิมนะครับและอย่าลืมครบจบในที่เดียว ProShop Center นี่สวัสดีครับ